เคล็ดลับซ่อมซิปง่ายๆใน1นาทีแค่เอาช้อนมาทำแบบนี้ซิปก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วไม่ต้องเปลี่ยนซิปใหม่ด้วยใครที่กระเป๋าซิปแตกหรือเสื้อผ้าซิปแตกก็มาทำตามวิธีนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างจะทำยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เจ๊หิวก็มีเคล็ดลับดีๆในการซ่อมซิปกระเป๋าซิปกางเกงซิปเสื้อผ้าที่แตกให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมมาฝากทุกคนค่ะวันนี้ก็นำมาฝากกันทั้งหมด2วิธีนะคะใครชอบวิธีไหนก็ไปเลือกแล้วก็ทำตามกันได้เลยวิธีแรกหากกระเป๋าของใครที่ใช้มานานแล้วซิปแตกแบบนี้ซิปมีความแข็งก็ให้นำไฟแช็กค่ะมารนซิปแบบนี้นะคะปรับให้อ่อนที่สุดแล้วก็ใช้แค่เปลวไฟลนซิปให้รอบให้ทั่วจนซิปนิ่มค่ะอย่าให้โดนกระเป๋าอย่าให้โดนเศษผ้านะคะเอาแค่โดนซิปปลายๆก็พอเมื่อลนจนทั่วแล้วก็ให้ลองจับดูว่าซิปนิ่มดีหรือยังวิธีนี้จะช่วยให้ซิปที่เราใช้มานานที่รูดแล้วติดขัดหรือว่ารูดยากกลับมานิ่มแล้วก็รูดง่ายค่ะเมื่อทำเสร็จเราก็จะมาเริ่มซ่อมกันเลยวิธีในการซ่อมวันนี้คือง่ายทั้ง2วิธีเลยนะคะให้รูดซิปมาอยู่ที่มุมกระเป๋าฝั่งนี้ก่อนจะได้ซ่อมง่ายๆจากนั้นเราจะทำการกลับด้านซิปออกมาหากกระเป๋าใครไม่สามารถกลับซิปออกมาได้ก็ให้ทำการเปิดกระเป๋าให้กว้างๆค่ะแล้วก็แหวกขึ้นมาแบบนี้จากนั้นก็ให้นำครีมค่ะมาค่อยๆหนีบลงไปที่ด้านข้างซ้ายขวานิดเดียวนะคะอย่าหนีบแรงเดี๋ยวจะหักตอนที่หนีบก็ให้ค่อยๆไล่จากด้านบนลงไปด้านล่างค่อยๆหนีบไล่ไปให้ถึงสุดเลยค่ะทำเหมือนกันทั้ง2ฝั่งแต่ว่าไม่ต้องออกแรงเยอะแบบนี้นะคะค่อยๆไล่ลงไปแบบนี้ค่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่อยๆหนีบไล่ลงไปเลยพอหนีบเสร็จแล้วก็ให้กลับด้านซิปเข้าไปเหมือนเดิมค่ะและเดี๋ยวเรามาลองรูดกันว่าซิปจะกลับมาใช้งานได้ไหมนี่ค่ะทุกคนซิปของเรากลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วลองแหวกดูซิว่าซิปจะแตกอีกไหมไม่แตกนะคะลองรูดไปรูดมาอีกทีนึงค่ะซิปก็ไม่แตกหากตอนรูดรู้สึกว่ารูดยากหรือว่ายังมีติดขัดอยู่ก็ให้นำวัสลีนค่ะมาทาตรงซิปก็จะทำให้ซิปของเรารูดง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ติดแล้วค่ะถ้าเกิดใครใช้วัสลีนนะคะก็ให้ใช้แค่ปลายนิ้วก้อยนิดเดียวพอให้ทาลงบนขอบซิปอย่าให้โดนกระเป๋าอย่าให้โดนเศษผ้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นคราบมันๆค่ะเจ๊หิวใช้แค่ขอบซิปแบบนี้ค่ะทาบางๆไม่ต้องหนานะทาเสร็จแล้วก็ใช้ทิชชู่ซับความมันออกนิดนึงค่ะแล้วก็ลองรูดดูเพียงเท่านี้ค่ะซิปของเราก็ไหลปื๊ดลื่นปื๊ดเลยค่ะซิปก็ไม่แตกแถมกลับมาใช้งานได้ต่อยาวๆเลยต่อไปนะคะเดี๋ยวเจ๊หิวจะพาไปดูวิธีที่2ค่ะสำหรับวิธีที่2ใครที่กระเป๋าซิปแตกแบบนี้ซิปหลุดออกมาข้างหนึ่งแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาซ่อมกันนะคะกระเป๋ายังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะเพียงแค่ซิปหลุดออกมาแค่ฝั่งเดียววิธีนี้ก็ง่ายมากๆนะคะเราจะซ่อมด้วยการใช้ช้อนค่ะก่อนทำก็เหมือนเดิมเลยลองเช็คซิปดูก่อนว่าซิปของใครใช้มานานแล้วแข็งก็ให้ลนด้วยไฟแช็กนะหากซิปของใครที่ยังมีความนิ่มอยู่ก็ไม่ต้องลนค่ะเดี๋ยวเราจะนำซิปอีกข้างที่หลุดออกมาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมโดยการนำช้อนมางัดตรงนี้ค่ะทุกคนนำขอบช้อนนะคะงัดเข้าไปตรงนี้นิดเดียวพอไม่ต้องงัดเยอะนะงัดขึ้นนิดนึงให้สามารถใส่ซิปลงไปได้แล้วก็ลองรูดไปรูดมา 4-5 ครั้งซิปก็กลับเข้าไปอยู่เหมือนเดิมแล้วนี่ค่ะเสร็จแล้วก็นำครีมค่ะมาบีบลงไปเหมือนเดิมค่ะค่อยๆไล่นะคะบีบค่อยๆไล่แล้วก็บีบแบบเบาๆมือซิปอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่หลุดก็ไม่ต้องบีบเฉพาะฝั่งที่ซิปหลุดออกมาเสร็จแล้วก็ลองรูดไปให้ถึงสุดเลยค่ะแล้วก็ลองรูดซิปดูนะคะว่ากระเป๋ากลับมาใช้ได้หรือยังเพียงเท่านี้เราก็สามารถซ่อมซิปเองได้ที่บ้านง่ายๆแล้วค่ะใครที่มีกระเป๋าซิปหลุดหรือว่าเสื้อผ้าซิปแตกก็มาทำตามคลิปนี้ได้เลยนะนี่ค่ะซ่อมเสร็จแล้วลองรูดดูซิปกลับมาใช้งานได้แล้วนะเดี๋ยวจะลองแหวกดูแบบดึงแรงๆเลยก็ไม่แตกค่ะเป็นยังไงบ้างคะทั้ง2วิธีที่นำมาฝากในวันนี้ง่ายไหมและหากใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรักได้รู้วิธีดีๆแบบนี้กันด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยค่ะและรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีกจะได้ไม่พลาดชมกันค่ะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย